สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องจากเจ้าพระยาสู่อิราวดีทางช่องไทย PBS ได้กลับมารีรันอีกครั้งหลังจากที่คว้า9รางวัลใหญ่จาก4เวทีได้แก่มหาวิทยาลัยรังสิตฐานนันดรศรีทองคำประจำปี 2565 นายเอนเตอร์เทนอวอร์ด 2023 โทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 37 ประจำปี 2565 และรางวัลนาคราชครั้งที่ 14 ประจำปี 2565 กำกับการแสดงโดยคุณแนทชาติชายเกตนัทเป็นเรื่องราวของนุชนาธที่ได้ทำงานเป็นผู้ช่วยเชฟในโรงเรียนสอนทำอาหารในโรงแรมชื่อดังเธอได้ร่วมงานกับหัวหน้าเชฟสุดเนี๊ยบอย่างปกรณ์ที่เป็นคนไทยเหมือนกันแต่กลับไม่เคยออมชอมพร้อมแผ่รังสีอำมหิตใส่เธอได้ตลอดเวลามีข่าวหนาหูว่าโรงแรมกำลังจะเทคโอเวอร์ไปอยู่ในมือของอูเทช่วยมหาเศรษฐีใหญ่ของพม่าแต่ยังโชคดีที่ได้เพื่อนใหม่อย่างซินที่คอยช่วยเหลือให้เธออยู่ย่างกุ้งได้อย่างสบายใจวันหนึ่งนุชนาและซินได้ไปเดินเล่นที่ถนนพันโซดันและได้หนังสืออีเหนาฉบับภาษาพม่ากลับมาเธอปล่อยความรู้สึกไปกับท่ารำหนังสือเล่มนั้นทำให้เธอหลุดเข้าไปอยู่ในโลกอดีตเมื่อ200 ปีก่อนอันแปลกตาที่ทุกอย่างดูโบราณโลกอดีตพ.ศ. 2325ที่หมู่บ้านสุขะสมัยพระเจ้าประดุงหม่องสาหรือสาสะได้พบนางปิ่นร่ายรำอยู่ที่ชายป่ารู้สึกประทับใจมากวันหนึ่งนางปิ่นซึ่งกำลังท้องอ่อนๆทำงานหนักจนตกเลือดหม่องสาช่วยนางไว้ได้และให้มาพักรักษาตัวที่บ้านของตนเมื่อปิ่นอาการดีขึ้นก็ได้ร่ายรำตามเสียงพิณของหม่องสาแต่นั่นกลับทำให้อาการของเธอทรุดลงและแน่นิ่งไปในยุคปัจจุบันอูเทช่วยมาที่โรงแรมและเรียกหาเมนูโมฮิงกาที่ไม่มีใครทำให้ถูกใจได้ทำให้เขาคิดจะปิดโรงเรียนสอนทำอาหารนั่นทำให้ประกรณ์หนักใจอย่างมากขณะเดียวกันเขาได้นึกได้ว่านุชนาธไม่มาทำงานซ้ำยังติดต่อไม่ได้เขาและซินจึงรีบไปที่ห้องพักของนุชนาธกระทั่งพบว่าเธอนอนสลบอยู่กลางห้องทุกคนจึงรีบพาเธอส่งโรงพยาบาลนุชนาธเริ่มกังวลผลสแกนสมองพบว่ามีเนื้องอกกดทับเส้นประสาทควบคุมความทรงจำหลังจากกลับมาที่ห้องเธอได้เล่าเรื่องราวความฝันถึงอดีตที่ได้พบเจ้าฟ้ากุนโทนและเจ้าฟ้ามงกุฎให้ประกรณ์ฟังแต่แล้วเธอก็สับสนว่ามันเป็นความจริงหรือความฝันกันแน่ต่อมาประกรณ์ได้ชวนนุชนาธไปเมืองพญาปงเพื่อตามหาสูตรโมฮิงกาที่จะเอาชนะใจอูเทช่วยให้ได้นุชนาธฟื้นขึ้นมาในร่างของปิ่นอีกครั้งหม่องสาทูลขอให้ปิ่นไปเป็นนางรำที่โรงละครหลวงและขอแปลบทละครอีเหนาเป็นภาษาพม่าเจ้าฟ้ากุนโทนอนุญาตเพียงให้ปิ่นไปร่วมคณะละครแต่ไม่ยอมให้แปลอีเหนาแต่สุดท้ายเจ้าฟ้ามงกุฎก็แอบให้บทละครอีเหนากับหม่องสะไปนุชนาตื่นขึ้นมาจากการวูบเพียงเสี้ยววินาทีนั้นและพยายามอธิบายเหตุการณ์ที่เธอเดินทางกลับไปในอดีตให้ประกรณ์ฟังแต่ประกรณ์บอกว่าเป็นไปไม่ได้นุชนาจึงตอบกลับว่าเรื่องเลิกยามที่ประกรณ์ยึดเหนี่ยวนั้นก็คือเรื่องงมงายเช่นกันนุชนาปรุงโมฮิงกาที่พิชิตใจอูเทช่วยได้สำเร็จประกรณ์ตัดสินใจบอกความรู้สึกของตัวเองกับนุชนาธและไปเที่ยววัดมหาเตงดอจีด้วยกันแต่นั่นกลับเป็นวันที่ทั้งคู่แตกคอกันเพราะประกรณ์ต้องการย้ำว่าการเดินทางข้ามเวลาของนุชนาธนั้นไม่เคยเกิดขึ้นไม่ทันที่จะได้ทำความเข้าใจกันไปมากกว่านั้นนุชนาธกลับหมดสติไปนุชนาธตื่นขึ้นมาอีกครั้งกลางโรงละครหลวงป้าสวยแม่ของบากองบุกเข้ามากล่าวหาและต่อว่าเธอตั้งใจแทงลูกที่เกิดจากบากองและไปคบชู้กับสาสะแต่สาสะก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นุชนาธสับสนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในขณะที่เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่กรุงเทพโดยมีประกรณ์ตามมาดูแลเธอด้วย
หมอตรวจพบว่าเธอมีภาวะน้ำเกินในโพรงสมองแต่นุชนาธยืนยันว่าจะไม่ผ่าตัดจากนั้นอาการของเธอก็หนักขึ้นจนถึงขั้นหลับไหลไปอย่างยาวนานเจ้าฟ้ากุณฑลอนุญาตให้หม่องสะทำการแสดงอีเหนาเพื่อต้อนรับทัพหลวงหลังจากได้ดูการซ้อมของปิ่นในวันงานปิ่นแสดงได้เป็นที่ประทับใจจนเจ้าชายชเวตามินทร์พระโอรสของเจ้าฟ้าประดุงชื่นชมคณะละครหลวงเป็นอย่างมากและในการแสดงนั้นก็มีพระสนมมาลารวมชมอยู่ด้วยซึ่งพระสนมมารานั้นมีใบหน้าเหมือนซินไม่มีผิดเพี้ยนหลังจากแสดงจบบากองผู้มีใบหน้าเหมือนกับปกรณ์เข้ามาหาปิ่นที่ห้องแต่งตัวทำให้นุชนาธในร่างปิ่นตกใจและสับสนมากบากองมาหาปิ่นในโรงครัวและพบว่าปิ่นไม่อยู่ที่นั่นแล้วจึงตามไปที่โรงละครหลวงนุชนาธในร่างปิ่นหลบหน้าอยู่จนค่ำจึงค่อยกลับออกมาแต่ถูกบากองดักไว้ได้ระหว่างทางนุชนาธไม่รู้จะอธิบายอย่างไรให้บากองเข้าใจว่าเธอเป็นผู้หญิงคนอื่นที่ไม่อยู่ในร่างของปิ่นในช่วงเวลาเดียวกันในโลกยุคปัจจุบันนุชนาธถูกนำตัวกลับมารักษาที่ประเทศไทยโดยมีปกรณ์ตามมาคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดนุชนาธตื่นขึ้นมาอีกครั้งในร่างของนางปิ่นเธออยู่ในภาวะสับสนอย่างหนักแต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องราวเลวร้ายขึ้นเธอได้พบกับบากองอีกครั้งและทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันแต่เมื่อนุชนาธกลับมาซ้อมการแสดงกลับพบว่าพระมหาอุปราชมีคำสั่งให้ทำการแสดงเรื่องรามเกียรติ์เพื่อใช้เป็นเครื่องมือหนุนการทำสงครามก้าวทัพในขณะที่นุชนาธยังแคลงใจกับเรื่องการแสดงเธอก็ต้องพบกับปัญหาใหม่จากคู่รำของเธอเองมีเรื่องเกิดขึ้นในโรงละครหลวงได้ถูกกราบทูลต่อพระมหาอุปราชทำให้พระสนมมาลาและนุชนาธในร่างของปิ่นถูกเรียกไปไต่สวนพร้อมกันยังท้องพระโรงเนื่องด้วยพระสนมมาลาชี้เชื้อกับนางปิ่นเกินควรแต่เรื่องราวกับโกลาหลขึ้นเมื่อมีข่าวลือว่านุชนาธเป็นแม่มดหมอผีถูกยกขึ้นมาพูดอีกครั้งพระเจ้าประดุงจึงให้ทำนายอนาคตของบ้านเมืองแต่เมื่อได้รู้คำตอบชะตากรรมของนุชนาธก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลนุชนาธในร่างของนางปิ่นหมดอะไรตายอยากอยู่ในคุกเธอได้เผชิญหน้ากับพระสนมมาลาอีกครั้งแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรดีขึ้นในขณะที่บากองและหม่องสะรวบรวมความกล้าเข้าเฝ้าพระมหาอุปราชเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษให้นางปิ่นสุดท้ายบากองก็เอาแต่ขีดเขียนคำนวณเลิกยามฟ้าดินด้วยความเครียดพระมหาอุปราชยังคงผิดหวังกับบากองทหารคนสนิทที่ไว้ใจและร่วมเสี่ยงตายมาด้วยกันระหว่างนั้นหม่องสารีบเข้ามาหานุชนาธถึงในคุกเพื่อร่ำลาแต่นุชนาธกลับขอให้จัดการแสดงที่เคยซักซ้อมมาด้วยกันอีกครั้งนั่นก็คือการแสดงสีดาลุยไฟที่จัดขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าประดุงนั่นเองโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่หนึ่งก็จิรายุรับบทเป็นปกรณ์และบากองปกรณ์เชฟไฟแรงแห่งโรงเรียนสอนทำอาหารใจกลางเมืองย่างกุ้งหัวหน้าเชฟแสนเนียบสุดโหดตรงไปตรงมาทะเยอทะยานที่จะเติบโตในหน้าที่การงานนอกจากเรื่องทำอาหารแล้วปกรณ์ยังชื่นชอบในเรื่องตัวเลขดาราศาสตร์ดูเลิกยามและใช้เป็นหลักในการนำทางชีวิตบากองหนุ่มโยเดียที่ถูกกวาดต้อนจากกรุงศรีอยุธยามายังอังวาตั้งแต่เด็กเป็นทหารคนสนิทของชเวตามินทร์พระโอรสของพระเจ้าประดุงเป็นผู้มีความสามารถด้านดาราศาสตร์เลิกยามเด็ดเดี่ยวสมชายชาติทหารและมีความรักมั่นคงกับปิ่นแต่เพียงผู้เดียวคนที่สองตังนัดรุจีรับบทเป็นนุชนาธหรือปิ่นนุชนาธสาวน้อยผู้ช่วยเชฟคนใหม่ของโรงเรียนสอนทำอาหารใจกลางเมืองย่านกุ้งเป็นคนฉลาดช่างพูดเป็นตัวของตัวเองกล้าแสดงออกมีโรคประจำตัวที่เป็นมาตั้งแต่เด็กชีวิตในเมืองย่างกุ้งและงานใหม่ทำให้เธอสนุกขึ้นแต่ก็เกิดเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตั้งแต่นั้นปิ่น
หญิงสาวชาวกรุงศรีอยุธยาหรือโยเดียที่ถูกกวาดต้อนมาอยู่ที่อังวะหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ตั้งแต่เด็กเป็นคนรักของบากอง ปิ่นได้เป็นข้าหลวงในครัวประจำตำหนักของเจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎไม่มีใครรู้ว่าเธอมีทักษะการร่ายรำจนมาพบกับสสะที่เห็นความสามารถในตัวเธอคนที่3นีนตะเวยูอองรับบทเป็นซินซินและพัสนมมาลาซินซินเพื่อนชาวพม่าที่คอยช่วยเหลือนุชนาถพระสนมมาลาพระธิดาของกษัตริย์ต่างเมืองและเป็นพระสนมคนใหม่ของพระเจ้าประดุงพูดภาษาพม่าได้คล่องและเข้าใจภาษาโยเดียได้ดีภาพลักษณ์ภายนอกดูเป็นคนมั่นคงเข้มแข็งแต่ลึกๆแล้วเธอเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองคนที่4แก๊ปธนเวศรับบทเป็นชเวเต่ามินพระโอรสของพระเจ้าประดุงหน้าตาหล่อเหลาและเป็นนักปราชญ์ที่เฉลียวฉลาดในการบริหารราชการและการทหารนำทัพชนะศึกสงครามจนโดดเด่นจนได้รับการยอมรับจากพระเจ้าประดุงผู้เป็นพ่อและยังหลงใหลในศิลปะการละครคนที่5ต่ายเพ็ญพักรับบทเป็นเจ้าฟ้ากุณฑลและคนที่6เพียวดวงใจรับบทเป็นเจ้าฟ้ามงกุฎเจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทั้งคู่ผัดแผ่นดินมายังอังวะเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2เจ้าฟ้ากุณฑลพี่สาวเป็นคนถือตัวหญิงในศักดิ์ศรีรักในชาติกำเนิดของตัวเองและไม่ยอมเปิดรับอะไรง่ายๆส่วนเจ้าฟ้ามงกุฎผู้เป็นน้องสาวเป็นคนช่างจินตนาการมองโลกในแง่ดีและเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอสุดท้ายแล้วชะตากรรมของนุชนาถในร่างของนางปิ่นจะเป็นเช่นไรเธอจะได้กลับสู่โลกปัจจุบันอีกครั้งหรือไม่ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องจากเจ้าพญาสุอิราวดีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:15 นาทีทางช่องไทย PBS ออกอากาศวันศุกร์ที่ 29 กันยายนตอนพิเศษสายน้ำแห่งความรักปฐมบทจากเจ้าพญาสุอิราวดีและวันเสาร์ที่ 30 กันยายนเสนอเป็นตอนแรกชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกว่าจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย